ค่ะยังสบายดีอยู่นะคะทุกข่าวก็คือข่าวพายุเข้าแถบคันโตนะคะแล้วก็แถบเส้นชิซูกะคานากาวะโซนนั้นนะคะเป็นเขตที่ข่าวลงว่าเขตอันตรายแต่นาราก็ไม่แพ้กันนะคะเห็นไหมเอ่ยครึ้มฟ้าครึ้มฝนฝนตกหนักมากเลยแล้วมาดูสวนนะคะหลังบ้านกันเก็บผักบางส่วนเข้าบ้านนะคะอันนี้ก็ต้นข้าวก็เอาเข้าบ้านไปแล้วก็เหลือแค่บางส่วนนะคะผักถุงผ้าผักในถุงผ้าตรงนี้นะคะก็จะอยู่นี่แล้วก็ผักบางส่วนที่เอาเข้าไปในบ้านนี้ผักที่ยังเอาคงไว้นอกบ้านนะคะเอาเข้าบ้านไว้ทั้งหมดไม่ได้เพราะไม่มีที่วางนะคะฝนเห็นไหมเอ่ยขนาดไม่ใช่ได้รับผลกระทบโดยตรงแต่เป็นหางพายุจะเข้าจริงก็คือคืนนี้นะคะแต่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนตกแบบไม่ลืมหูลืมตาค่ะคือต้องใช้คำพูดนี้เลยเนี่ยผักที่อยู่หลังบ้านเป็นห่วงผักตายกลัวโดนพายุอันนี้ก็เป็นผักนะคะที่อยู่ในสภาพก่อนโดนพายุฝนคืนนี้พายุฝนตัวจริงนะคะที่จะได้รับผลกระทบเดี๋ยวไปดูอีกห้องนึงนะคะที่เอาคานามินอนค่ะนี่เงียบอยู่บ้านอาจจะรกนิดนึงนะคะนี่ห้องเก็บกลายเป็นห้องเก็บต้นไม้ไปแล้วค่ะเพราะว่าจะเกี่ยวข้าวอาทิตย์หน้าไม่อยากโดนพายุฝนพัดปลิวค่ะถนอมสุดฤทธิ์เพราะเพียรรดน้ำพรวนดินมาตลอดก็เลยต้องเอาเข้ามาเก็บไว้ในบ้านต้นผักกะหล่ำนะคะก็เอาเข้ามาไว้ในบ้านแล้วก็นี่ผักโขมเดี๋ยวจะเก็บไปทอดใส่ไข่เจียวนะเนี่ยเก็บกินได้แล้วค่ะสตรอเบอรี่แล้วก็ราวตากผ้านะคะแล้วก็ที่ดามต้นไม้นะคะตรงนี้เพราะว่าถ้าลมพายุฝนแรงเนี่ยมันก็จะถึงแม้จะไม่ได้โดนพายุฝนหรือพายุไต้ฝุ่นโดยตรงเนี่ยลมมันกระแทกแรงนะคะก็ป้องกันไว้ก่อนก็ดีเพราะปีที่แล้วบ้านคนรู้จักอะค่ะก็คือเก็บราวตากผ้าแล้วก็ที่ดามต้นไม้เนี่ยเข้ามาในบ้านแล้วนะแต่ไม่รู้ว่าลมพายุฝนเนี่ยปิวราวตากผ้าราวเหล็กเห็นไหมคะตรงนี้มันก็ยาวเหมือนกันเนาะใช่ไหมยาวมากเลยกระแทกหน้าต่างบ้านกระจกบ้านค่ะแล้วก็ทะลุเข้ามาในตัวบ้านคิดดูแล้วกันว่ามันแรงมากๆอะค่ะอันนี้ต้นกะเพรานะคะ แล้วก็ดอกเนี่ยคุณนายตื่นสายนี่เห็นป่ะคุณนายตื่นสายนี่กลายเป็นป่าดีๆนี่เองนะคะป่าในบ้านนั่นเองนะคะสวนข้าวผักสวนครัวในห้องค่ะยังปลอดภัยดีนะคะก็เดี๋ยวก็ภาวนาขอให้ทุกคนไม่เป็นอะไรนะคะแล้วก็ปลอดภัยกันทุกคนตัวหญิงเองก็พร้อมเสมอค่ะต้องเอาเป้อุ้มลูกไว้ข้างตัวแล้วก็บัตรประกันสุขภาพลูกนะคะอะไรที่เป็นของลูกนี้ไว้ติดหัวนอนวางไว้บนหัวนอนไว้เลยค่ะเพราะว่าไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนาะถ้าไฟดับก็ต้องพร้อมใช่ไหมคะก็ต้องมีนี่เดี๋ยวว่ายังปลอดภัยดีนะคะตอนนี้ลูกหลับอยู่อะค่ะหลับอยู่ข้างๆนี่แหละอยู่ห้องข้างนะคะแต่แม่ก็ต้องมาดูนี่เลยจะเห็นว่ามุมข้างหลังอะไรเอ่ยต้นข้าวค่ะแล้วก็ต้นสตรอเบอรี่ผักโขมผักกะหล่ำแล้วก็กะเพราฝรั่งนะคะเอาเข้ามาในบ้านค่ะคือเพราะว่าสัปดาห์หน้าจะเก็บเกี่ยวข้าวให้ลูกกินก็เลยต้องเอาเข้ามาไว้ในบ้านนะคะก็เนี่ยมาอัปเดตเลยนะคะอย่าลืมนะคะถึงแม้จะเป็นห่างไต้ฝุ่นหรือได้รับโดยตรงยังไงคืออย่าชะล่าใจค่ะก็เตรียมนี่เลยตะเกียง
โคมไฟนะคะไว้แล้วก็นี่ไฟฉายสิ่งที่ขาดไม่ได้นะคะถ้าไฟดับถึงแม้จะไม่ได้อยู่ในเขตที่อยู่ได้รับพายุไต้ฝุ่นโดยตรงแต่ก็ไม่ควรชะล่าใจนะคะแล้วก็มีเป้อุ้มลูกไว้ข้างตัวตลอดเวลาแล้วก็บัตรประกันสังคมแล้วก็ของที่มันจำเป็นถ้าเกิดสมมติเกิดฉุกเฉินอะไรอย่างนี้นะคะส่วนเรื่องอาหารการกินคิดว่าแม่คงจะตุนไว้ในบ้านกันอยู่แล้วนะคะเห็นว่ารกมากใช่ไหมอันนี้เป็นห้องเก็บของกึ่งเก็บของค่ะก็เนี่ยแหละต้นข้าวต้นผักอ้อยจะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้เนาะคือก็กลัวก็เลยเอาเข้ามาไว้ในบ้านแล้วก็ไอเนี่ยค่ะเห็นไหมเอ่ยเหล็กสีเงินอันนี้เป็นราวตากผ้านะคะแล้วสีเขียวก็คือเป็นที่ดามต้นไม้คือทำไมถึงต้องเอาเข้ามาไว้ในบ้านงั้นหรอเพราะว่าจากประสบการณ์พายุไต้ฝุ่นเมื่อปีที่แล้วแล้วก็ทุกๆปีนะคะลมมันกระแทกแรงมากอะค่ะแล้วมันแบบมันกระแทกประตูอะไรเงี้ยก็กลัวเนาะเพราะว่ามีปีที่แล้วเนี่ยบ้านเพื่อนบ้านนะคะคนรู้จักนะคะเขาโดนไอ้เนี่ยไอ้นี่เหล็กราวตากผ้านะคะโดนลมพายุไต้ฝุ่นนะคะกระแทกแล้วก็ทะลุกระจกบ้านค่ะไม่ได้เป็นของบ้านตัวเองนะคะไม่รู้มันปลิวมาจากไหนเพราะว่าลมมันแรงมากอะค่ะคือทะลุจนแบบเสียค่าประกันทำแบบต้องซ่อมบ้านโดยที่แบบไม่ได้ตั้งใจต้องเสียเงินโดยไม่ได้ตั้งใจตรงนี้เราก็ไม่อยากให้เพื่อนบ้านได้รับผลกระทบเนาะจากได้รับความเดือดร้อนจากบ้านเราก็ต้องเอาเข้ามาไว้ในบ้านนะคะตรงนี้เพื่อป้องกันไว้ก่อนก็ดีนะคะอันนี้บ้านก็จะรกๆนิดนึงเนาะนี่ดูความรกไม่อยากจะโชว์ค่ะก็ตรงนี้นะคะยังไงก็ยังปลอดภัยดีอยู่นะคะขอให้ทุกคนปลอดภัยผ่านไปได้ด้วยดีนะคะค่ะแล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะไปแล้วค่ะ